วันดีสนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้เช็ควันนี้พบกับการกลับมาของนางร้ายตัวแม่มากฝีมือจากละครพีเรียดฟอร์มยักษ์เรื่องคุณชายเป้ยปานวาดระวังว่าเขาจะกล่าวหาว่านายแม่เนี่ยเป็นคนสติไม่ดีกลัวจะคิดบัญชีทั้งลือแล้วก็ลูกลืออย่างสาสมเหนื่อยไหมพี่เป้ยเล่นเรื่องเนี้ยเหนื่อยแล้วก็ยากมากแล้วก็ต้องใช้พลังเยอะมากในการเล่นเราก็เลยต้องทำกันบ้านหนักมากใช่สิเพราะว่าต้องเข้าฉากกับนักแสดงรุ่นใหญ่นักแสดงรุ่นแต่ละคนอ่ะเทพทั้งนั้นเลยอ่ะพี่เต๋าสมชายพี่แท่งพี่ป๊อกยาย่าหญิงเนี้ยโหแต่ละคนมาแบบพลังเยอะมากอ่ะมาถึงรุ่นลูกบ้างดีกว่าตรงฟิล์มเด็กๆงานดีเนาะเอาจริงๆก็คืองานดีถึงขั้นที่ว่าแม่บอกว่าตรงๆน่ากินมากและสนุกไปกับนักร้องลูกทุ่งสาวสวยห่ายชุติมาที่วันนี้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับผลงานใหม่ล่าสุดอย่างเพลงยังบ่อน้ำใจอีกบ่ยังบ่อน้ำใจอีกบ่ยังสิตัวน้องต่อบ่แต่ว่าเห็นบอกว่าละครเยอะขนาดนี้ยังอยากไปเรียนการแสดงเพิ่มมีบทไหนที่อยากเล่นแล้วเรายังไม่ได้เล่นไหมล่ะอยากลองร้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบทร้ายลองดูไหมลองดูฉากนี้จะเป็นฉากเดินเข้ามาแล้วเห็นว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขากำลังแบบพอดรักกันดูที่เราอิมพอไหวเลยตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ดูปลาหยุมหัวได้ไหมและตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับความสนุกในรายการสาวเช็คกันเลยพบกับพิธีกรคู่ขวัญเสียงฮาซานินิพาพรและตั้มวราวุธสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาวเช็คเป็นไรอ่ะนี่เธอจะมาเล่นละครกับฉันอีกแล้วเหรอพักเนี้ยเธอลงไม่ค่อยดีนะขมิบสีฉันชื่ออะไรนะขมิบสีได้สิขมแมวซังฉันลูกพี่ญี่ปุ่นลูกพี่ญี่ปุ่นไปเลยแต่งตัวอย่างเงี้ยดูเป็นผู้ชายเท่ๆเลยนะเธอลองถอดดูสิใส่กลับเข้าไปเดี๋ยวนี้ใช่ทำไมเธอถึงต้องหงุดหงิดอารมณ์เสียเนี่ยฮะขมิบสีก็เพราะวันนี้เราจะต้อนรับนางร้ายตัวแม่น่ะสิอย่าบอกนะไม่บอกก็ได้เธอต้องบอกว่าอะไรสิอย่าบอกนะอะไรว่าผู้หญิงคนนี้เขามาเยือนรายการของเราเหรอใช่อย่าบอกนะว่านางร้ายที่เราเฝ้าดูเขามาตั้งแต่เด็กๆแต่ทุกวันนี้เขาก็ยังสวยสง่ามีออร่าฟังนะเราดูเขามาตั้งแต่เด็กๆใช่วันนี้เขาหน้าเด็กกว่าเราอีกผมไม่เชื่อผมอยากเจอตัวจริงเขาอุ้ยคุณต้องเชื่อแล้วล่ะหลักฐานมันทนโทษผมไม่เชื่อจนจะได้เจอตัวจริงของเขางั้นไปเจอเขาเลยต้อนรับเลยค่ะนางร้ายตัวแม่แม่เป้ยปานวาดเชิญครับสวัสดีค่ะเอาเก้าอี้มาเร็วเก้าอี้มาเหมือนที่พี่พูดไหมสวยจริงๆหน้าเด็กไม่เปลี่ยนพี่เป้ยขอบคุณค่ะและแบบเซ็กซี่มากตอนที่เขาเป็นนางแบบเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรสักอย่างเฮ้ยเซ็กซี่ดูได้ไงติดตามถึงขนาดนั้นเลยเหรอติดตามชอบเขาชอบหมดผู้หญิงเซ็กซี่เขาชอบใช่ไหมติดตามดูแต่เด็กจนละครทุกวันนี้ก็ดูใช่แล้ววันนี้คือละครเป็นกระแสมากพี่เป้ยครับเอางี้คนเกลียดทั้งประเทศแต่พี่เป้ยต้องบอกภูมิใจมากจริงๆก็ดีใจที่มาช่วยโมสานต่อค่ะแล้วก็คือเราก็ทำเต็มที่สุดๆเลยอ่ะเพราะว่าในเรื่องนี้พี่เป้ยรับบทเป็นจันค่ะเป็นคุณจันคุณจันก็คือเป็นแม่ของตรงเป็นเมียคนที่สองพี่เป้ยนี่คือจะร้ายคือก็จะมีพี่ป๊อกที่เป็นร้ายแบบว่าร้ายนิ่งๆเชื่อเฉือนเพราะเขาคือเมียหลวงใช่เป้ยเป็นเมียรองแต่จะเป็นร้ายที่แบบว่าร้ายกระตกกระตากอ่ะร้ายแบบไม่ยอมคนร้ายแบบว่ายอมไม่ได้แพ้ไม่เป็นร้ายแบบพร้อมลุยทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกเราเนี่ยได้เป็นหัวหน้าสมาคมรุ่นลูกบ้างดีกว่าตรงฟิล์มได้ร่วมงานแล้วเป็นไงฮะเด็กๆงานดีเนาะแม่
เป้ยบอกว่าเด็กๆงานดีเนาะ เอาจริงๆก็คืองานดีถึงขั้นที่ว่าแม่บอกว่าตรงๆน่ากินมาก เฮ้ยล้อเล่นเดี๋ยวเบสมาตบเป้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยล้อเล่นคือจริงๆอ่ะตรงๆเขาเป็นเด็กที่น่ารักมาก แล้วก็เป็นเด็กที่อัธยาศัยดีมาก ค่ะ เล่นละครดีมากหน้าตาดีมากนิสัยดีมากโอ้ยดีทุกอย่างอ่ะ แล้วก็คือเป็นลูกเราด้วยในเรื่ แล้ อ ว ง ก็เป็นลูกเราด้วยเราก็ต้องแบบสปอยเต็มที่คือวันแรกที่เป้ยเข้าฉากไปเนี่ยคือก็ยังไม่ได้สนิทกันมาก แล้วก็ยังไม่เคยร่วมงานกัน แล้วก็ยังไม่เคยเจอกัน ค่ะ ก็ไปเข้าฉากวันแรกแล้วเขาก็คงรับรู้ได้ถึงความแบบกังวลของเรา กลับมาถึงบ้านเขาก็ส่งข้อความมาหาเราบอกว่าพี่เป้ยสู้ๆไปด้วยกันนะ ยังไงก็ได้ต้องพากันไปให้ได้แบบประมาณอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกแบบมันอิ่มใจแล้วมันรู้สึกใจฟูอ่ะว่าน้องก็แบบเข้าใจความรู้สึกของเรา แล้วก็พร้อมที่จะแบบเดินไปด้วยกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยจับมือไปด้วยกันเขาใช้คำพูดนี้ คู่แม่ลูกถึงจะผ่านกันไปได้นะในเรื่องนี้เนาะเพราะจริงๆก็ต้องจับมือกันไปทั้งคู่แล้วเราคือเดาไม่ได้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วอะลูกอะจะเลือกแม่เลือกเลือดเนื้อเชื้อไขตัวเอง หรือว่าจะเลือกช่วยคนอื่นในนี้ต้องไปตามดู เรื่องมันหนัก ถูกคือเหมือนตัวละครนี้มีเหตุผลอะ คือมันมีเหตุผลตรงที่ว่าคือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอะจันพยายามบอกลูกและสอนลูกให้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ แต่ลูกไม่เคยเชื่อฟัง และจันก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไม ลูกก็ยังไม่เชื่อฟังเราทั้งที่เราหวังดีและอยากให้เขาได้เป็นใหญ่ แล้วลูกก็ดันไปรักพี่ชายด้วยคือหมายถึงว่า ใช่รักพี่ชายและเข้าข้างพี่ชาย คือไม่ว่าเราจะพูดอะไรในบ้านไม่มีใครฟังเราเลยเหมือนกับเราก็โดนกดขี่ข่มเหงตรงนี้แล้วเราก็ไม่อยากให้ลูกเราโดนกดขี่ข่มเหงเพราะว่าเป็นรองถ้าเกิดได้เป็นใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่คนเชื่อฟังอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ โอ้ยดูเป็นบทที่เหนื่อยเนาะ ถึงบอกว่ามันเป็นบทที่ถ้าเกิดคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมตัวละครนี้เป็นแม่ที่ใจร้ายจังเลย แต่จริงๆแล้วเขามีเหตุผลของเขามาเรื่อยๆไงลูกต้องเข้มแข็งสิต้องแข็งแกร่งสิเพราะสิ่งที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยเราถูกกดอยู่นะ แต่ลูกอ่ะกลับไม่ได้มองเห็นตรงนี้ลูกกับเขาเด็กอ่ะเขาเป็นเหมือนเด็กอ่ะถูกเลี้ยงมาอยู่กับพี่ชายก็เลยสนิทกันโดยที่ไม่ได้คิดว่าแม่เนี่ยถูกแบบเป็นขั้นมาอย่างนี้ไง เหนื่อยไหมพี่เป้ยเรื่องเนี้ยเพราะดูฟังจากการเล่นแล้วอะมัน เหนื่อยแล้วก็ยากมากแล้วก็ต้องใช้พลังเยอะมากในการเล่นคือบทเรื่องนี้บทยาวมาก ครับ ไดอะล็อกยาวมากและด้วยคาแรคเตอร์ของเราเนี่ยคือเราต้องใส่ไม่หยุดอะคือไม่มีช่องว่างให้นายแม่ได้แบบขึ้นมาหาเราเลยฉะนั้นไดอะล็อกยาวๆเราต้องเป๊ะต้องจำให้ได้ และด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างกระชั้นชิดแล้วคนอื่นเขาเล่นแบบไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องทำกันบ้านหนักมาก ใช่สิเพราะว่าต้องเข้าฉากกับโหนักแสดงรุ่นใหญ่ นักแสดงรุ่นแต่ละคนอะเทพทั้งนั้นเลยอะ ครับ พี่เต๋าสมชายพี่แท่งพี่ป๊อกยาย่าหญิงเนี้ยโหแต่ละคนมาแบบพลังเยอะมากอะซึ่งเราจะต้องเล่นยังไงให้แบบมันเหมือนไม่ดรอปอะค่ะให้ไปด้วยกันได้ เห็นบอกว่าด้วยความที่พอเราไปเล่นกับรุ่นใหญ่หลายๆคนเลย มีเห็นพี่เป้ยแบบว่าแอบถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ใช่ คือยังจะคอย ตอนนั้นขนลุกมาก ครับ คือแค่ยืนอยู่อะแล้วเห็นพี่เต๋ากับพี่แท่งยืนอยู่อะแล้วก็จะแบบมีบริวารอย่างนี้ใช่ไหมเรารู้สึกโหเท่มากเลย คือในความรู้สึกของเรามันเหมือนคนดูอะเนาะแล้วก็ตื่นเต้นโหพลังของเขาแค่เขายืนนิ่งๆอะเราก็รับรู้ได้ เหมื อะ อนเขา ว่า แค่มองหน้ากันนิ่งๆแค่นี้เราก็ โอ้แต่รังสีมันแผ่มากเลยอ่ะถึงความอำมหิตอ่ะ เวลา ถึงความเป็น ปะทะ มาเฟีย คารม ถึงความเป็นเจ้าพ่ออ่ะ แต่อีกคนหนึ่งที่พี่เป้ยต้องฟาดฟันแล้วฟาดฟันบ่อยมากคือพี่ป๊อก ในแม่ ในแม่ใช่ไหมยากไหมคะกับพี่ป๊อก ยากเพราะพี่ป๊อกเป็นนักแสดงที่เก่งมาก คือทีมงานจะคอยบอกตลอดเวลาเป้ยคือดรอปไม่ได้เลยนะ ครับ ด้วยคาแรคเตอร์เราอ่ะถ้าเราดรอปคือเราแพ้แต่ว่าไอตัวจันเนี่ยมันต้องแบบความลับเหมือนกับคนนึงมาร้ายนิ่ง แต่คนนึงมาร้ายแบบโฉงฉางต้องทำยังไงก็ได้ที่แบบมันเหมือนต่อกรกันได้แล้วมันลงล็อกกันได้ เหมือนต้องซิงค์ถึงกันนะคะมันเหมือนต้องรู้สึกกันจริงๆอะค่ะ โอ้โหพอ ต้องไปดู พอพี่ป๊อกสู้มาเนี่ยพี่เป้ยคงแทบจะกรี๊ดเลยเนาะเพราะเขาจะมาแบบ ใช่ นิ่งๆยิ่งเขาดูไม่รู้สึกอะไรเรายิ่งรู้สึกว่าแบบ ใช่ ทำไมไม่รู้สึกอะไรวะ แต่ว่าเราดรอปไม่ได้ไง เราก็ยิ่งใส่อะไรอย่าง เถีย เงี้ ง ย มาสิด่ามาสิอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอพี่เป้ยกลับมาเล่นร้ายเนี่ยลูกตัวเองล่ะ ได้ดูไหม คนโตยังไม่มีโอกาสได้ดู แต่คนเล็กได้ดูแค่วันเดียว เขาพูดอะไรไหมคะ เขาก็ตกใจแล้วเขาก็บอกว่า ให้ดุกว่านี้ให้ร้ายกว่านี้ จริงเหรอ เชียร์พระดาสนุกอยู่แล้วลูก คือเขามีความรู้สึกว่าคนนี้มาพูดจาไม่ดีใส่แม่ ให้แม่ดุกลับไปเลยอะไรอย่างนี้เขาก็บอกทำไมแม่ไม่ดุกลับดุไปเลยเขามาพูดจาไม่ดีใส่แม่ประมาณเนี้ยฟิลเขา เด็กไง
ไม่บางคนอ่ะมีเด็กบางคนอ่ะกลัวนะพอเห็นเราเล่น ฉากนั้นอาจจะเป็นฉากที่ไม่ได้น่ากลัวมาก อ่า ฉากนั้นอ่า เขาก็เลยมองว่าเอ้ยทำไมคนนี้มาพูดจาไม่ดีใส่แม่ โอ้โหแล้วช่วงถ่ายละครหนักๆเงี้ยพี่กลับบ้านไปเงี้ยต้องไปเอนเตอร์เทนลูกอีกป่ะต้องไปแบบ เอนเตอร์เทนค่ะ โอ้โห ก็ต้องไปเลี้ยงลูกตามปกติอะแหละ แต่โชคดีที่ตัวเราเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยพอออกจากซีนนั้นอะเราก็ตัดออกไปเล หลุ ย ด เราก็จะ character ลืมไปหมดเลยพอ ค่ะ ใครถามว่าไดอะล็อกที่พูดไปมันคืออะไรอย่างเงี้ยก็จะจำไม่ได้แล้วอืม เพราะมันเป็นช่วงโมเมนต์นั้นที่เราแบบได้ถ่าย เราก็เล่นไปแล้วก็พอเดินออกไปเราก็หลุดเรามีความรู้สึกว่าถ้าเรายังเก็บพอมันกลับมาบ้านอ่ะมันจะมี side effect บางอย่างที่มันไปถึงลูกเราก็จะตัดทุกอย่าง แปลว่าในชีวิตจริงไม่ดุเป็นคุณแม่ที่ไม่ดุ ไม่เคยตีลูกอ่ะถ้าดุจะน้อยมากดุของเป้ยคือดุนิ่งๆแล้วก็ดุคือแบบเข้านอนแปรงฟันกินข้าว แสดงว่าลูกพี่เป้ยอาจจะแบบเป็นเด็กเลี้ยงง่ายไม่แสบ ใช่ ไม่แสบไม่ดื้อ เขาอาจจะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายด้วย โอ้โหวันนี้โชคดีเลยพี่เป้ยวันนี้รายการเราเป็นรายการเพลงนะพี่ จริงๆแล้วเห็นทอล์กละครอย่างนี้ แต่เป็นรายการเพลงอยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงแบบพี่เป้ยเนี่ยถ้าฟังเพลงอ่ะฟังเพลงแนวไหนแบบไหนขอเพลย์ลิสต์3เพลงครับพี่ ถ้าเป็นเพลงที่แบบอันดับหนึ่งในใจเลยนะคะ ในช่วงนี้พี่ ช่วงนี้เหรอ ครับ รักแทนนูนิว กับเพลงจากละครเลย เพราะมาก ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าเหนือดินจากความรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด เพลงที่2นะครับ ก็ต้องเป็นเพลงคนใจง่าย เพลงที่ตัวเองเล่นมิวสิก ผมดู ชุดขาวเธอแล้วก็เต้นอยู่อย่างเงี้ย อย่าทำให้รักดื่มหลงดื่มรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไงจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รักผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่าไง เพลงที่3ครับพี่เป้ย ก็เป็นเพลงคู่แท้ของพี่เบิร์ดค่ะ ชอบมาก ชอบมาก ชอบ ฟั มาก งได้ตลอดเลย ฟังได้ตลอดใช่ไหมคะ คนนี้ร้องให้ฟังได้ไหมคะ ได้ ก็อาจจะชอบที่พี่เบิร์ดร้องหรือเปล่า ลองดูคุณตั้มคุณก็มีพี่เบิร์ดเป็นไอดอลเสียงคุณก็มีความ พี่เบิร์ด ไป เหรอ ทำพี่เบิร์ดนะ จริงเหรอ ลองดู มา ขอบคุณมากครับนิฟ FC ครับบางครั้งฉันคิดเองว่าฟ้าสร้างเรามาอย่างตั้งใจ ฉันเป็นของเธอคือแท้ที่หากันเจอ ไม่ว่าครั้งไหน ไม่ว่าชาติไหน ฉันเป็นของเธอถูกสร้างเอาไว้เพื่อเธอ ให้เธอรักฉัน ให้เธอคู่ฉันตลอดไป วันพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ให้ไปเติมเคี่ยวแบบพี่เบิร์ดเคี่ยวแบบเคี่ยวหวานอ่ะ มันจะเป็นเพลงอมตะ เพลงอมตะจ เพล ริ ง ง อมตะทุกวันนี้คนก็ยังเอาไปร้องเอาไปอะไรกันอยู่ พี่เป้ยก็ยังฟังอยู่ด้วย ใช่ เอาจริงๆกับพี่เป้ยงานเยอะนะมี ครับ มีละครตอนนี้แล้วก็ธุรกิจอีก ใช่ค่ะ ธุรกิจมีอะไรบ้างคะพี่เป้ยตอน ก็ นี้ เปิดร้านขนมค่ะ ค่ะ เป็นแบรนด์ขนมมิ้วมาจากอิมพอร์ตมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็มีอยู่หลายสาขาค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือละครนี่แหละ อยากให้ติดตามกันเนอะพี่เป้ย ค่ะ เขากำลังเข้มข้นเลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะละครเรื่องนี้เป้ยตั้งใจทำเต็มที่นะคะ แล้วก็ความสนุกของมันจะเพิ่มขึ้นทุกตอนแล้วก็อยากให้เห็นว่าสังคมจีนในสมัยก่อนเนี่ยเพราะเหตุใดเขาถึงรับไม่ได้กับชายรักชาย ครับ แล้วมันรุนแรงขนาดไหนอยากให้ดูค่ะ ค่ะ ครับผมก็นอกจากได้เนื้อหาดีๆแล้วไม่ต้องกลัวเลยเพราะผู้ที่ถ่ายทอดเนี่ยดาราชั้นนำของประเทศทั้งนั้น เพราะฉะนั้นติดตามกันได้นะคะ วันจันทร์อังคารเวลา 20:30 ทางช่องวัน 31 ของเราค่ะ ครับวันนี้ขอบคุณพี่เป้ยมาก ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ซาวด์เช็คอัปเดตผลงานเพลงใหม่จากวงเอเชีย
7ในเพลงนักแสวงโชคกับเนื้อเพลงที่พาออกล่าตามหาความฝันและมิวสิกวิดีโอแบบสร้างสรรค์โดยพวกเขายังคงเป็นตัวเองในแนวดนตรีพื้นบ้านและดนตรีสากลพร้อมส่วนผสมใหม่สำหรับออร์เคสตราเข้ามาผสมได้อย่างลงตัวและเพิ่มพลังในการแสวงหาโชคชะตาและความฝันได้อย่างเปี่ยมล้นครับ คือความฝันเธอรางวัลโยนโยใจมันตั้งโยนเรียนเพื่อเสียงทายด้วยความหวังยิ่งทางมันไม่ง่ายได้ยิ่งคุ้มค่าเกินสิ่งใดแม้ต้องยอมสูญเสียทุกสิ่งที่มีให้ผลลัพธ์นี้สมตั้งใจหรือหากไม่เป็นดังที่หวังไว้เพียงตามหาโชคชะตาต้นต่อไป สามารถติดตามมิวสิกวิดีโอเพลงนักแสวงโชคจากวงเอเชีย7ได้แล้ววันนี้ที่ YouTube Channel จีนแลบนะครับแต่ตอนนี้ศิลปินลูกทุ่งสาวสวยหายชุติมาแล้วไปรับชมโชว์ฟีเจอริ่งสุดพิเศษในเพลงไงง่องได้เลยครับ โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกไม่ยอมมาโยกเอาความโศกทิ้งไปใครบ่ฮักกะสร้างหัวอย่าใส่ใจแฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจดูเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใสขอแต่ได้ยินเสียงฝนสีตกฟ้าพาปีก็เคยเปลี่ยนจากเชื่อ แก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบอกเคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่พุทธเท่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อย้อนขี้ฝุ่นไงงงอ้าวไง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 งง เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมาสิพายายาวยาวยาวสมแล้วเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเขาอย่าเศร้าอย่าซึมกรึมกรึมกรึมแล้ววันที่นั้นกรึมกรึมกรึมบนให้มันลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงของบ่สนหัวอ่อนผู้ใดเป็นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่หัวใจมักมวนยิ่งพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมาสิพายายาวยาวยาวสมรภูมิเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเขาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมหน่อยที่นั่นตรึมตรึมตรึมหมดให้มันลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงของบ่สนหัวก่อนผู้ใดเป็นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่หัวใจมักมวน ตอนนี้เราอยู่กับห้ายชุติมา สวัสดีค่ะ คนนี้มารายการเราบ่อยมาก บ่อยครับประจ ขาประจ เออ ำงานเยอะงานแยะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เลือกเพลงไงง่องมาทำไมเลือกเพลงนี้มาคะลูก
ก็คือเวลามีงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะเจ้าภาพก็จะบอกว่าไฮร้องเพลงไงง่องด้วยนะอารมณ์เหมือนแบบเป็นเพลงประจำตัวไปแล้วเวลาขึ้นโชว์ร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเวอร์ชันแบบเมื่อกี้เนี้ยต้องบอกว่าตามงานไม่มีโอกาสได้ฟังเป็นเวอร์ชันเฉพาะซาวด์เช็ค ใช่ อย่าเอาไปร้องงานนะเวอร์ชันเนี้ยพี่ลิขสิทธิ์นะ เขาไม่เอาไปหรอกเขาไม่เอาไปหรอก มันดีนะเมื่อกี้เนี้ย หรือว่ามันต้องร้อง3 คนไง ใช่เขาบอกเจ้าภาพถ้าอยากได้เวอร์ชันนี้ก็ต้องจ้าง3 คน ถ้าเอาวงพี่ไปเล่นด้วยนะ ไม่เดี๋ยวผมให้เขาแกะจากเทปเอา โหเศร้าเลยท้อเลย เป็นท้อเลย แต่ว่าตอนนี้งานไฮเยอะมาก ครับ ละครจบไปแล้ว1 เรื่อง ใช่ คื ค่ะ อ เรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่ง เจ้าสาวยืนหนึ่ง ค่ะเล่นคู่กับปีโป้นัชพันธ์ค่ะ แต่ว่าเห็นบอกว่าละครเยอะขนาดนี้ยังอยากไปเรียนการแสดงเพิ่ม ค่ะรู้สึกว่าบางทีแบบมีโอกาสได้ดูซีรีส์หรือว่าแบบพี่ๆนักแสดงทางช่องวันอะไรเงี้ยพอเขาเล่นแล้วปุ๊บ5 4 3 2แบบน้ำตาไหลอะไรเงี้ยเราแบบรู้สึกว่าเราอยากจะแบบมีอินเนอร์ที่แรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ โอ้โห5 4 3น้ำตาไหลมันต้องเก่งมากนะ ใช่วันนี้หนูก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะให้พี่ตั้มสอน เพราะว่าเห็นพี่ตั้มแบบเป็นมืออาชีพมากๆทั้งเรื่องแบบอินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำยังไงนับ5 4 3 2แล้วน้ำตาไหลอ่ะ นิดนึงมันยากมันต้องมีเรื่องก่อนเว้ย เขาถึงว่าเวลาแบบผู้กำกับหรือว่าแบบพอมันมีฉากแบบนี้เนอะเขาจะให้เวลานักแสดง ใช่ ทำสมาธิหน่อยอะไรเงี้ยว่าบริบทก่อนหน้านี้ที่เราจะมาเจอกับเรื่องเนี้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหูถ้านับ5 4 3 2แล้วเข้าได้เลยพี่ว่ามันต้องแบบผลิตน้ำตาได้เลยทันทีอ่ะ คือหนูคิดว่าบางคนอาจจะแบบเหมือนฝึกมาร้องไห้โดยเฉพาะคาบิวละก็แบบฝึกมาร้องไห้โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบเรื่องพ่อแม่หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องแฟน ทำไม่ได้ไม่ต้องทำ แต่ว่าถ้าคน ถูกมันจะมาแล้วช็อตฟิลอะ มาได้อีกไหม แค่ฟังเรื่องอะไรก็ได้ที่มันเศร้าเนี่ยผมร้องไห้ได้เลย ชีวิตมันเหนื่อยเนาะอยากหยุดงานก็ไม่ได้หยุดซื้อบ้านไปแล้วด้วย แล้วก็ต้องดูแลบ้านอยู่คนเดียว ภาระทั้งนั้น อุ้ยมาแล้วอะร้องแล้ว ที่ร้องแล้วไม่ได้เรื่องเขานะ กูไม่น่าเล่าให้เขาฟังมันยาก มันยากมันต้องมีความบริบทก่อนหน้านั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีบทไหนที่อยากเล่นแล้วเรายังไม่ได้เล่นไหมล่ะ อยากลองร้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทร้าย ลองดูไหม ลองดู สมมุติว่าพี่ตั้มเป็นพระเอก แล้วพี่มาแย่งร้ายกับพี่ซะ อ๋อนี่คือนางเอก นางเอก อ๋อนี่นางเอกหนูเป็นโอเคค่ะ ฉากนี้จะเป็นฉากเดินเข้ามา แล้วเห็นว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขากำลังแบบพอดรักกัน ดูที่เราอิมพอไหวเลย อิมไว้ เรากำลังแบบควงดูดาวดูนี่ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ดูปลาดูปลา ดูปะ ดูแบบ หยุมหัวได้ไหม หนูไล่เลเวลก่อนลูกเจอปุ๊บในความเป็นจริงอะ นี่ไงถึงต้องมาหาคนสอน ต้องมา ไง ตั้ม อิมพอไว้เลย ตั้มนี้เลยนะ ดูสิ อะไรอะคะ นั่นไง อะไร ไอ้ปลาฉลา ตั้ม ไฮ อะไร มาได้ไงอะ เดินมา เรารู้เธอเดินมาแต่ว่าเธอรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่อะ ก็เราเห็นไงเรามีตาไงทำไมอะทำไมเธอไม่ชวนเรามาบ้างอะค่าบัตรมันก็ไม่ได้แพงนะแค่80อะ เฮ้ยไฮเราเข้าใจรู้ไหมว่าเราหล่อมากอะเราแบบเพอร์เฟกต์เราดูดีเราเข้าใจนี่อยากไปหัวเราะดิเราเข้าใจว่าผู้หญิงเขาต้องแย่งเราเขาก็ชวนเรามาให้เราทำไงวะเราเบื่อหน้าตาตัวเองว่ะ เฮ้ยอย่าดิเราชอบแบบเนี้ยมันหาไม่ได้ง่ายๆนะเว้ยเรารู้หน้าเธอแบบมันแบบ หน้าเธอเป็นรูดีอะดูสิ ถ้าเราไม่มีน้ำกินน่ะ ก็มีที่เก็บกักน้ำให้เรากิน เธอพูดถูก แต่เธอจะเอาตั้มไปไม่ได้ เขาเป็นของฉัน เธอเห็นไหม ฉันขาดเขาไม่ได้ รัศมีเธอเลิกพูดได้แล้ว ชื่ออะไรนะมึงให้ชื่อกูแบบอินเตอร์ได้ไหม รัศมีเธอเลิกพูดได้แล้วยิ่งพูดมันจะยิ่งบานปลายมันไปใหญ่ เธอเอาเข้าไปไม่ได้ เธอเห็นไหม แล้วถ้าเอาเข้าไปอ่ะ นกที่บ้านฉันจะอยู่ยังไง แล้วนกที่บ้านทำวะแล้วน้ำอีกน้ำที่กักเก็บอยู่ในที่หน้าเขาตรงรูเนี่ยจะอยู่ยังไง ถ้าเธอสองคนอ่ะจะมาแย่งชิงฉันจากไอ้เรื่องสภาพผิวหน้าฉันเนี่ยฉันคิดแล้วว่าฉันต้องขอตัวเธอไปคลินิกก่อนนะ เฮ้เป็นไงเธอ
ฮ้ยคุณเล่นได้นะ เล่นได้ เขาเล่นได้เมื่อกี้เขาอินเนอร์เนี่ยเขาส่งมาดีมาก หนูรู้สึกว่าหนูร้องไห้ได้แต่หนูแค่รู้สึกว่าอยากจะแบบเหมือน แล้ว เด็ด มา นี้แล้ว เลย แบบได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ความปังเขายังไม่หมดเพียงแค่นี้ จ้ะ เขาเคยปังจนถึงขนาดว่ามีแฟนคลับเนี่ยนะเปย์แหวนเขาหน้าเวที เหตุการณ์คือไปร้องเพลงตามคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เป็นแหวนอะไรคะ เป็นแหวนแบบแหวนพระค่ะ ก็จริงๆอ่ะเขาให้อะไรก็ดีแล้วที่เขาให้ พี่เคยร้องเพลงนะ ได้ แหวนหายนะจับมือแฟน นี่ คลับ แทนที่จะเอามาให้รูดออกไปอีก แล้วบางคนขึ้นมาบนเวที ขอได้ไหมกำไรแล้ววันนั้นใส่โบเทก้าไปโถคนดูหลักหลายร้อย เป็นไง โชว์ป่าถอดให้ขึ้นรถตู้ปั๊บร้องไห้เรื่องจริงแบบได้ครับพี่ได้ครับผมใจนี่เว้ยว้าวแล้วขึ้นรถตู้นั้นแหละโรคซึมเศร้าเข้าเลยครู ไปเล่นที่ไหนอีกไหม ไม่ไปเล่นที่ไหนแล้วหมดตัวแล้ววันนี้ไฮก็มี เพล สิ่ ง งดี ใหม่ มา อีก มอบให้แฟนคลับคืน คือ ปัน ออก กัน เพลงตลอด อืม เรื่อยๆค่ะเรียกว่าเรื่อย เพลงใหม่นี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ ๆ ยังบ่อหนำใจอีกบอค่ะ ยังบ่นำใจอีกบอ คือ ยังไม่หนำใจอีกหรออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพลงแนวไหน มันเป็นเพลงแนวแบบเศร้ามาก เศร้าสุดในชีวิตที่เราเคยร้องเพลง ๆ มา ใช่ค่ะ เป็นซิงเกิลแรกที่เรียกว่าเศร้าที่สุดในชีวิตค่ะ แล้วก็บรีฟงานเองด้วย ใช่แล้วค่ะก็คือเหมือนเราเนี่ยก็คือดูซีรีส์แล้วแบบอินกับเรื่องนี้มาก บอกชื่อเรื่องได้ไหม The Regent of the Blue Sea ค่ะ เดี๋ยวนะมันตรงกับอันไหนอะทำไม คือ เราถึง มันเขาเรียกว่ามันไม่ได้เป๊ะซะทั้งหมดอะค่ะ มันจะเป็นแบบช่วงพาร์ทแรกที่พระเอกนางเอกเขาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเหมือนนางเอกอะเขาก็รู้แหละว่าพระเอกอะหลอกเขาอะไรเงี้ยแต่แบบเขารักอะเขาก็ยอมให้หลอกอะไรเงี้ยจนสุดท้ายอะมันก็เกิดคำถามว่าแบบเฮ้ยยังไม่หนำใจอีกเหรอหลอกฉันขนาดเนี้ย คือแบบเหมือนเอามาผสมผสานกันอะไรอย่าง ตอน เงี้ย นั้น ค่ะ พระเอกเขาแบบเหมือนอยากรวยไงคืออยากรวย เขาก็ มาก เป็น นางเอกก็ ต้มตุ๋ ร้อง น ไห้ให้แบบมีมุกออกมาแบบว่าให้ขายได้ให้พระเอกรวยอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็แบบแต่ก็รู้นะว่าพระเอกอะสุดท้ายแล้วก็จะทิ้งเขาไปเพราะว่าแบบ ใช่ อย่างเงี้ยนึกออกปะ โอ้ก็เลยมา ประมาณนี้ เป็นที่มาของเพลงนี้จากชอบซีรีส์แล้วก็ไปบีบคนแต่งเพลง ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่านอกจากเพลงเศร้าแล้วเนี่ย MV ก็เศร้าหนักมาก เศร้ามากก็คือไปตั้งแต่8โมงเช้าก็คือร้องแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่มเลยค่ะ ไม่ได้ร้องเพลงนะร้องไห้ ร้องไห้ค่ะ ด้วยความไปแสดงละครมาก็เยอะแล้ว ใช่ MV ตัวนี้ก็เคยเลยขอเล่นเองเลย ใช่ค่ะ เล่นเองร้องเองทุ ร้อก ง อย่า ไห้ ง เอง ดู MV ได้ที่ไหนไฮ ดู MV ได้ทางช่อง YouTube Grammy Go Official ค่ะ ตอนนี้ก็ฟังได้แล้วค่ะ ฟังได้แล้วนะถ้าติดตามตารางงานของไฮแล้วมีอีเวนต์เยอะเหมือนกันนะ ใช่ เผื่อแฟนคลับอยากตามมาให้พวงมาลัย ได้เลยค่ะ ก็สามารถติดตามนะคะคิวนะคะตารางงานของไฮได้ทาง Facebook ไฮชุติมา Grammy Go ค่ะ หรือว่า IG h i n y _ ชุติมาค่ะ เอาล่ะจากนี้ไปเตรียมร้องไห้กันทั้ง ใช่ ประเทศ พี่ จาก ตั้มมีตารางงานไหมคะ โอ้ย แฟนคลับอยากติดตามไปรูดแหวนค่ะ เราก็ต้องไหวตัวทันเราก็ไม่ใช่นักร้องที่โง่เราก็ต้องเก็บถอดเก็บกลับบ้าน อ่า พักหลังเลิกซื้อของปลอมใส่นะ เวลาให้จะได้ให้ง่ายหน่อย ให้ง่าย แต่นี่เขาปังมูเยอะ อืม ปังแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความสามารถของเขานั่นแหละ ที่ ครับ ทำให้มีงานเยอะจนทุกวันนี้ก็ ต้อง ติด บอก ตาม ว่าง าน เก่ง ของ มากๆ ไฮได้เนาะ ครับผมวันนี้ขอบคุณไฮชุติมามากๆนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะได้ฟังผลงานใหม่ของไฮแน่นอนค่ะ แล้วผู้หญิงคนนี้ค่ะต้องบอกว่าเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยละคร เพลงยังมีต่อเนื่องให้เราได้ดูกันค่ะรับรองว่าแบบถ้าเกิดได้รู้จักผู้หญิงคนนี้นะจะเห็นความน่ารักของเขาอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าเพลงนี้ค่ะต้องไปดูสนับสนุนเขาและสิ่งที่สำคัญที่สุดเพลงนี้เขาทำด้วยตัวเองบรีฟงานเองและเล่น MV เองด้วยค่ะ ยังบ่อน้ำใจอีกบอจากไฮชุติมา แบบนี้ไผละเจ็บยามที่อายลอยไปคบเขา แบบนี้ไผละเหงา นั่งกินข้าวเว้ากับน้ำตา แบบนี้ไผเสียใจถึกอายตัวว่าหักเรื่อยมากันน้องผู้เดียวนี่ล่ะคนบ่มีค่าในสายตาอายเศร้าสายบ่อยากได้ยินคำหวานบ่ต้องการให้ใจถึกสนตะพายรู้ตนแน่เห็นว่าน้องหักอายหลายเห็นตัวง่ายสิตัวจนตายพุ่นบ่ยังบ่นำใจอีกบ่
อกใส่ยังบ่พอยังบ่น้ำใจอีกบ่สิให้น้องเจ็บยังกระดอหัวใจเบิดแห้งยังต่อหักไปแห่งทรมานให้ตัวน้องสำนีสาได้ยินคำว่าบ่ต้องการให้ใจถึกสนตะพายรู้โตนแน่เห็นว่าน้องหักอายหลายเห็นตัวง่ายสิตัวจนตายพุ่นบ่ยังบ่น้ำใจอีกบ่ยังสิตัวน้องต่อบ่มีบ่ละความจริงใจหรือหลอกใส่ยังบ่พอยังบ่น้ำใจอีกบ่สิให้น้องเจ็บยังกระดอหัวใจเบิดแห้งยังท้อพักไปแห่งทรมานให้ตัวน้องสักทีสาขอร้องละอายอย่าเฮ็ดให้ใจพังไปกว่านี้คันได้เบิดทางน้องแล้วอีหลีทางออกที่ดีเพื่อเฮาจบสักนี้สายังบ่น้ำใจอีกบ่ยังสิตัวน้องต่อบ่อายมีบ่ละความจริงใจหรือหลอกใส่ยังบ่